ขายของขายของขายของน่าแก่หลายหัวขึ้นจากน้อยเนี่ยมานอนสังเกตแม่กำลังตัวดีเท่าไหร่80แกเงินเยอะกว่าเห็นไหมไม่ต้องแกกินเงินร้านกินนะเราไปกินที่คนอะไรอย่างให้ตัวยายก็ไม่ได้ไม่สิเด้อค่ะเด้อ
าโอ้ยแล้ว ไม่เป็นกันเดี๋ยวไหมขอให้เยอะเพื่อนเลยเพื่อนเลย เ